สวัสดีค่ะวันนี้อยากแนะนำร้านราบรื่นโฮมคูซีนค่ะเป็นร้านอาหารเหนือแท้ๆอร่อยราคาถูกด้วยค่ะร้านอยู่ถนนสนามบินเก่าใกล้ๆมอชอค่ะมีที่นั่งเยอะไม่มีแอร์แต่ไม่ร้อนนะいただきます。ตอนกลางคืนจะเป็นบาร์นั่งสบายๆมีเครื่องดื่มขายเยอะเลยค่ะ